ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยค่ะพื้นที่ภาคใต้นี่ก็หนักเหมือนกันเพราะว่าคลื่นค่ะคลื่นลมแรงมานะคุณผู้ชมแล้วที่หนักๆคือตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลคลื่นมันซัดแล้วกัดเซาะชายตลิ่งถนนก็โดนคลื่นซัดแล้วถนนก็ขาดไปด้วยเนี่ยค่ะสภาพที่เห็นคือถนนขาดแล้วมันระยะทางยาวไปเป็น100 เมตรค่ะชาวบ้านเขาเดือดร้อนเพราะว่าเขาต้องใช้สัญจรไปยังท่าเรือประมงท้องถิ่นยิ่งในช่วงมรสุมแบบนี้โอ้โหมันไปไม่ได้เลยเนี่ยค่ะชายหาดปากบาราถือเป็นย่านเศรษฐกิจและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญร้านค้าบ้านพักที่อยู่บริเวณริมทางเนี่ยนะคะก็ถูกคลื่นซัดไปด้วยเหมือนกันนี่ร้านก็พังเลยอะค่ะน่าเห็นใจมากเลยนะ คือปัญหามันมาจากคลื่นยักษ์เลยแหละคุณผู้ชมพายุลมแรงก็มีผลกับท้องทะเลเหมือนกันนะคะมันซัดมาพื้นที่ชายฝั่งแล้วเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนี้อีก 2-3 วันค่ะนายอำเภอละงูลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะคะไปดูซิว่าบ้านไหนได้รับผลกระทบอย่างหนักมากแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปเช็คดูด้วยว่าพื้นที่ไหนที่อาจจะเสี่ยงอันตรายก็ไปเฝ้าระวังไปเตือนประชาชนถึงในบ้านนะคะขณะที่ในพื้นที่บ้านหาดทรายยาวหมู่2ตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูลเกือบ100 ครัวเรือนค่ะก็เจอคลื่นซัดที่ว่านี้เหมือนกันค่ะบ้านเรือนอะไรก็ตามที่ปลูกสร้างอยู่ริมทะเลยื่นไปในทะเลสภาพก็สั่นไหวไปหมดคนในบ้านอยู่กันไม่ได้ค่ะต้องออกมานอกบ้านคือวิถีของชาวประมงนะคุณผู้ชมเขาก็จะมีเรือมีบ้านอยู่ริมทะเลบริเวณนี้ตอนนี้ก็ประมงไม่ต้องพูดถึงอะค่ะทำมาหากินไม่ได้ต้องเอาที่อยู่ก่อนเอาตัวรอดก่อนนะคะนี่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียวยังอยู่ในพื้นที่สตูลเหมือนกันนะคะชาวบ้านที่ออกมาเก็บกวาดข้าวของเครื่องใช้อะไรพอจะเคลียร์เส้นทางได้เนี่ยต้องทำกันก่อนนะคะเพราะเขาบอกว่าคลื่นมันมากลางคืนมันจะแรงกว่ากลางวันค่ะฉะนั้นแล้วอะไรที่มันเป็นข้าวของเอาขึ้นที่สูงได้ทำมันซะก่อนตอนกลางวันแบบนี้เพราะกลางคืนเดี๋ยวจะนอนกันไม่หลับนะคะมันมาเร็วพอสมควรดึกๆมันมาแรงกว่าด้วยชาวบ้านบอกว่าเป็นแบบนี้ทุกปีค่ะปีละ 3-4 ครั้งปีนี้คลื่นซัดหนักที่สุดก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ทำเขื่อนให้สูงหน่อยเขื่อนที่มีอยู่มันต่ำแล้วก็ผุพังมากแล้วค่ะชาวบ้านนี่ขอกันทุกปีเลยไม่เคยได้แล้วก็ขอถุงยังชีพได้ไหมเพราะว่าเดือดร้อนเหมือนกันที่ผ่านมาไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยสำหรับพื้นที่4 อำเภอติดชายฝั่งที่ได้รับผลกระทบคือตำบลปากน้ำตำบลแหลมสนอำเภอละงูตำบลสาครอำเภอท่าแพตำบลขอนคลานตำบลทุ่งบุหลังตำบลตันหยงโปตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองเหล่านี้นะคะขยับไปที่กระบี่ค่ะคลองกระบี่ใหญ่น้ำที่รับมาจากเทือกเขาพนมเบญจาอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มีสีขุ่นนะคะเพราะว่ามันเป็นดินโคลนคลักแบบนี้ฝนตกหนักตลอด2 วันค่ะเจ้าหน้าที่ได้แต่แจ้งเตือนประชาชนให้ขนข้าวของขึ้นที่สูงในที่ปลอดภัยไว้ก่อนจังหวัดเองประกาศพื้นที่เสี่ยงภัย8 อำเภอเฝ้าระวังค่ะอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากดินสไลด์น้ำล้นตลิ่งได้นะคะไปที่ตรังค่ะบ้านมดตะนอยตำบลลิบงอำเภอกันตังก็ไปเจอคลื่นเหมือนกันนี่สูง 3-4 เมตรซัดบ้านเรือนชาวบ้านริมทะเลเสียหายทั้งหมด15 หลังค่ะแล้วก็พังลงไปในทะเลก็มีด้วยโอ้โหหลงเหลือไว้แต่ซากปรักหักพังชาวบ้านอยู่กันอย่างหวาดผวาค่ะจะทิ้งบ้านก็ไม่ได้เนาะอยู่กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะสิ่งที่ทำได้คือไปหาที่ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็พอคลื่นลมมันสงบแล้วอะไรที่พอจะซ่อมได้พอจะเก็บได้ก็ได้แต่ทำไว้เก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเอาไว้ใช้ภายภาคหน้าแบบนั้นนะคะชาวบ้านเขาว่าตลอดชายหาดต้นไม้ต้นสนต้นมะพร้าวขนาดใหญ่ก็ล้มลงมาอีกค่ะชาวบ้านบอกว่าคลื่นเนี่ยสูงมากสูง 3-4 เมตรแล้วมันซัดรุนแรงมากในรอบ10 ปีค่ะนี่โอ้โหคือตอนนี้ก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาลงพื้นที่ดูหน่อยเถอะชาวบ้านพูดว่าไฟไหม้บ้านยังมีที่อยู่แต่คลื่นซัดไปหมดทั้งบ้านทั้งที่ดินไม่มีที่จะอยู่สิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยค่ะยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังนะคะเรือประมงพื้นบ้านก็ล่มไปด้วย7 ลำค่ะฝนก็พาโอ้โหดูดิคลื่นมาเต็มไปหมดเลยค่ะรีสอร์ทชาวบ้านบ้านของชาวบ้านก็เสียหายนี่มันกวาดลงทะเลกันไปหมดเลยนะคะเป็นมรสุมที่แรงที่สุดในรอบ30 ปีแล้วก็มาเร็วกว่าทุกปีที่ผ่านมาด้วยค่ะนักข่าวไปทำข่าวนี่ก็โอ้โหแทบจะเดินไปไม่ได้เลยมันเซเลยค่ะลมมันแรงมากขยับไปที่ภูเก็ตค่ะนาวาเอกพิเชษฐ์ทองตันได้รับการสั่งการจากผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่3ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค3คือให้นำเรือออกช่วยเหลือค่ะ
นักท่องเที่ยว 143 คนติดอยู่ที่เกาะราชาใหญ่ตำบลราวัยคือลมมันแรงนะคะเรือสปีดโบ๊ทมันออกไม่ได้คุณผู้ชมก็ช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าคลื่นลมแรงแล้วก็คลื่นสูงด้วยค่ะชาวไทยชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างๆได้รับการช่วยเหลือแล้วทั้งหมดนะคะทุกคนปลอดภัยดีค่ะขยับไปที่ยะลาค่ะฝนก็ตกเหมือนกันอันนี้ถึงจะไม่ได้เจอคลื่นลมแรงแต่มาด้วยรูปแบบของดินสไลด์ค่ะไปทับเส้นทางตำบลตะเนาะแมะเราะแง่ถ้า2อ่านผิดขออภัยนะคะถนนสายบ้านน้ำร้อนสวนดอกไม้ฝนตกต่อเนื่องเป็นวันที่4ดินอุ้มน้ำแล้วก็เกิดดินสไลด์ถนนซุดตัวค่ะเจ้าหน้าที่ได้แต่นำป้ายมาติดเตือนประชาชนไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าผ่านเส้นทางนี้ต้องระมัดระวังโอ้โหมันซุดแล้วมันสูงมากๆเลยนะคะจุดนี้อยู่ก่อนถึงสวนดอกไม้เมืองหนาวประมาณ3กิโลเมตรถนนพังกว้างประมาณ5เมตรลึกลงไปในเหวข้างทางกว่า10เมตรค่ะรถสัญจรได้ช่องการจราจรเดียวนะคะไม่ใช่แค่นั้นดินสไลด์แบบนี้ที่เกิดขึ้นต้นไม้ก็ล้มลงมาทับสายไฟดับเป็นวงกว้างอีกด้วยค่ะช่วงเย็นทางเขตเทศบาลเมืองเบตงก็ฝนตกหนักลมแรงโดนไปกับเขาเหมือนกันเพราะว่าต้นไม้มาล้มทับบริเวณหน้าปากอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์โชคดีที่ช่วงต้นไม้ล้มเนี่ยไม่มีคนผ่านสัญจรไปมาไม่มีใครบาดเจ็บนะคะนี่สรุปรวมในแต่ละพื้นที่ภาคใต้ก็หนักเอาการเหมือนกันค่ะ